กราบสวัสดีท่านผู้ชมพบผมรายการวิเชนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Cat Mario กันนะครับผมก็เกมนี้ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนนะผมเล่นกันแล้วก็ต่างคนต่างหัวร้อนไปนะครับผมซึ่งผมอยากจะรู้ว่าการที่เล่นเกมแบบแล้วหัวร้อนอ่ะมันจะเป็นยังไงครับผมเพราะว่าผมเล่นเกมมาแต่ผมไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่มั้ง นะครับผมก็ดูซิว่าเกม Cat Mario จะทำให้ผมหัวร้อนขนาดไหนไปดูกันเลยครับเริ่มด่านแรกจึ๊บอ๋อแมปนี้คล้ายๆมาริโอนะผมว่าอุดเพื่ออะไรเนี่ย เอาโอ้โหไม่น่าใช่โอ้โหมันล่อผมตายเลยตอนแรกเหลือ4โอเคไม่เป็นไรก็ถ้าใครแบบหัวร้อนชอบหัวร้อนนี่แหละก็โดนอย่างนี้ก็หัวร้อนนะโอเคผ่านอย่างนี้เหรอนี่มุดได้ไหมเนี่ยมุดโอ้โหจะหลวดเลยเหรอ จะหลวดท่อระบายน้ำจ้าผ่านจริงใช่ไหมโอเคจุ๊บนี่เซียนโอ้โหดัก เหลือ2ไม่เป็นไรชิวๆครับชิวๆโอเคตรงนี้มันจะมีดักใช่ไหมเราก็โดดจากตรงนี้ไปเลยเย้เหลือ1ครับผม ชิวๆไม่หัวร้อนหรอกนี่อ่ะชิวๆอ่ะโหจัดประหลาดบอกไปข้างล่างเราต้องไปข้างบนสินะตืดโอ้เซฟพอแห่งรถแล้วไปแล้วมาราธอนเอาตก อันนี้โง่เองเหลือ0ย่าขึ้นดิครับอ้าวโอ้โหดับหมดเลยเหรอ-1อะไรคือ-1โอ้โหดักอย่างงี้เหรอดักงี้ยังไม่ต้องเล่น-2มุดได้อะมุดได้กดไปมุกเดิม มุกเดิม ติด-3จ้าโปรเฟชชั่นอลเขาเล่นกันมันจากไหนเนี่ย มาจากไหนท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วถามว่าทำไมผมถึงฆ่าตัวตายก็น่าจะรู้นะ ดักหมดเลยไหมจะผ่านไม่ได้ด่านแรก เอาอีกแล้วถ้าคลิปนี้เสียงดังก็หลีเสียงหน่อยนะนี่ไม่ได้กินมุดมุกเดิมอีกแล้วจะได้ว่าจะมีตัวอะไรลงมาไม่ได้กินไอ้หนุ่มน้อยอุ้ย รอได้ไง โอเคผ่านอะไรเนี่ย รูปอะไรวะเนี่ยเอามุกดิ
ท่อประปาติดจรวดแต่ว่าต้องลงยังไม่หัวร้อนพอไม่มีวันหัวร้อนโอ้กูลืม เอาแล้วคลิปนี้เลทไหมเนี่ยเลท13เหรอโอเคไม่เอาติดไอพ่นนะโอเคอะไรเนี่ยเอากูลืมกระโดดไอ้นี่คลิปนี้ต้องเป็นเลทแน่ๆนะพูดคำพูดนี้ต้องเลทแล้วอะเอากูลืมกระโดดไอ้ไปเติมคำเอาเองนะไปเติมคำเอาเองนะท่านผู้ชมไอ้จ้าโปรเพเยอร์เขาเล่นกันไม่ได้กินอันนี้อะไรเนี่ยลุงหำตุงเหยียบหัวไม่ได้โอเคครับผมจะจำไว้ผมไม่เคยเล่นโอ้ยโอ้ไม่เข้าใจอ่ะแบบก็ลืมโอ้ให้เกมอะไรเนี่ยใครเป็นคนทำวะไอหอลืมเกือบอาจ๊ะบัดดีลงอาจ๊ะบัดดีลงโอ้ยมึงจะดักบุ้ยไอตัวมึก Surprise, motherfucker. เอาใหม่ เอ้ยอะไรนักหนาวันนี้เกมเนี่ยเอ้ยมันได้กินอีกแล้วไอ้21ตัวเกมนี้เขาคิดได้เนาะโอเคเดี๋ยวมันมีบนหัวมงกันมงโต๊ะโอเค Nope. ไอผ่านไปแล้วจานเนี่ยจะผ่านไหมเซฟบอยก็อยู่ข้างหน้าจะเล่นแบบไม่รีบนะโอเคพึ่งโล่งไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรเราเซฟบอยแล้วอันนี้อะไรอ่ะดาวเอาเก็บไม่ได้ด้วยเหรอหลบงี้โอเคไม่ได้กินนะตัวมันก็ใหญ่เกิน แล้วให้ทำอะไรตะกี้ให้มุดโอเคไม่กินไม่โขกไม่โหม่งอะไรแล้วตอนนี้ผ่านอย่างเดียวจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นด้วยรูปดาวแล้วจะผ่านยังไงเนี่ยผ่านยังไงโอ้โหมึงดักให้หมดทุกทิศทุกทางเลยเนาะไอเฮ้ย
โอ้กีกูกระโดดผิด10 ชาติจะผ่านไปเนี่ยเกมเนี้ย แค่2 ด่านจะตายแล้วกินเด็ดไม่ได้ปล่อยไปอ๋อแล้วก็ไม่ผ่าน ขอบคุณมากครับโอเคกินเห็ดไปโตแล้วกูจะผ่านยังไงตรงนี้โอ้เบื่อเกมนี้เข้าเส้นแล้วเนี่ย ยังไงอะเนี่ยมันจะผ่านยังไงดูดิโอ้โหอะไรวะให้คุณบิดาเล่นเถอะอย่างเงี้ย ให้บิดาเล่นเถอะเนี่ยจะผ่านไงอ๋อผ่านได้โอเคผมว่านะใช่ให้เดาไอ้เครื่องหมายคำถามอะเนี่ยคือชั่นมาร์กตรงนี้ไม่ควรไปเก็บท่านผู้ชมว่ามันผมไหมผมว่าเกมนี้มันไม่มีอะไรเป็นมงคลอะ รู้สึกไม่ไว้ใจเกมนี้อย่างรุนแรง ผมจะไม่เก็บแล้วกันจะผ่านงั้นเอ้ยไม่ได้กิน โอเคผ่านยาโอเคเสานี้ก็ไม่ใช่เหรอเสาข้างหน้าไปแป๊บ อย่างนี้ก็ได้เหรอช่อเด้งแล้วจะไปไงไม่มีอะไรด้วยแล้วก็ตายโอเคกูจะไปยังไงโจโจอ๋ออย่างนี้เหรอแล้วก็รูตรงนี้แล้วก็เสาก็มีไอ้เฮ้ยโจโอ้ยการจังหวะเหรอท่านโอเค ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผมนะก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Cat Mario หรืออยากให้ผมหัวร้อนเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับเย่ขออีกนิดนึง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ผมสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย่